เราอยากกินส้มตำแต่เรามาตกปลาเห็นไหมเราอยากกินส้มตำนะแล้วก็เตรียมเครื่องมาจากบ้านเลยเอาแบบง่ายๆเลยนะจ๊ะจะบอกให้นี่ไงเอาเส้นนะคะเอาเส้นลงไปเรามาตกปลานะเราเอาเส้นลงไปไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าในเมื่อที่อยากกินอะไรเปรี้ยวๆน้ำลายแตกค่ะแล้วก็มัดเหมือนเดิมมัดเหมือนเดิมจ้ามัดเหมือนเดิมมัดนะคะดูคุกเรามาตกปลานะเรามาเขย่าแต่ว่าอยากกินส้มตำเสร็จแล้วไหนเอาถ้วยเรามาเดี๋ยวนี้เลยชิมดูนะคะกับบรรยากาศ